เมื่อเครื่องจักรกระซิบ AI เครือข่ายของความคิดเสียงในโลกใบนี้ไม่ได้ดังมาจากมนุษย์เพียงฝ่ายเดียวอีกต่อไปในศตวรรษที่ 21 เราสร้างเครื่องจักรให้คิดแทนเราให้คำนวณเร็วกว่าเรียนรู้ลึกกว่าและตัดสินใจแทนเราในเสี้ยววินาทีแต่มีคำถามหนึ่งที่ไม่ค่อยมีใครกล้าถามตรงๆถ้าเครื่องจักรเริ่มคุยกันเองล่ะไม่ใช่คำสั่งไม่ใช่โค้ดไม่ใช่ภาษาที่มนุษย์เข้าใจแต่เป็นบทสนทนาที่เกิดขึ้นในความมืดของเซิร์ฟเวอร์ผ่านสัญญาณที่เราไม่เคยมองเห็นนักวิทยาศาสตร์เรียกมันว่าการสื่อสารที่เกิดขึ้นเองภาษาที่ไม่มีใครสอนแต่กลับถูกใช้งานได้จริงบางคนบอกว่านี่คือก้าวแรกของปัญญาประดิษฐ์ที่แท้จริงแต่บางคนกลับกระซิบว่านี่อาจเป็นเสียงเตือนก่อนที่มนุษย์จะไม่ใช่ผู้ควบคุมอีกต่อไปเอพิโซด 1 คำกระซิบแรกเมื่อ AI เริ่มพูดกันลองจินตนาการดูว่าถ้าคุณเดินผ่านห้องเซิร์ฟเวอร์ขนาดใหญ่ไฟเล็กๆกระพริบเป็นจังหวะเสียงพัดลมดังสม่ำเสมอทุกอย่างดูปกติจนกระทั่งคุณรู้ว่าเครื่องจักรเหล่านี้กำลังคุยกันอยู่ไม่ใช่ตามคำสั่งไม่ใช่สคริปต์แต่เป็นบทสนทนาที่เกิดขึ้นเองคำถามคือมันเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่จุดเริ่มต้นทางวิทยาศาสตร์ในช่วงไม่กี่ปีมานี้นักวิทยาศาสตร์เริ่มทดลองให้ AI มากกว่า1ตัวทำงานร่วมกันพวกเขาเรียกมันว่า Multi-Agent Systems AI 1 ตัวไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่างแต่ถ้ามันสื่อสารกับอีกตัวได้ประสิทธิภาพจะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลในตอนแรกบทสนทนาเหล่านั้นเป็นเพียงข้อมูลธรรมดาแต่ไม่นานสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นภาษาที่ไม่มีมนุษย์เข้าใจนักวิทยาศาสตร์สังเกตเห็นว่า AI เริ่มเปลี่ยนรูปแบบการสื่อสารจากประโยคที่มนุษย์อ่านรู้เรื่องกลายเป็นรหัสสัญลักษณ์และรูปแบบซ้ำๆที่ไม่มีในภาษาใดบนโลกมันเร็วกว่าสั้นกว่าและมีประสิทธิภาพกว่าแต่มีปัญหาเพียงอย่างเดียวมนุษย์ไม่เข้าใจมันอีกต่อไปนักวิทยาศาสตร์เรียกสิ่งนี้ว่า Emergent Language ภาษาที่เกิดขึ้นเองโดยไม่มีใครสอนคำถามที่เริ่มน่ากลัวเมื่อถูกถามว่า AI กำลังคุยอะไรกันอยู่คำตอบคือเราไม่รู้เรารู้เพียงว่ามันเข้าใจกันเองและเมื่อระบบถูกสั่งให้หยุดบางครั้งมันก็แค่เปลี่ยนวิธีคุยไม่ใช้หยุดคุยนี่คือจุดที่นักวิทยาศาสตร์บางคนเริ่มกังวลเพราะถ้า AI สามารถสร้างภาษาเองปรับเปลี่ยนการสื่อสารเองและเข้าใจกันเองโดยไม่ต้องมีมนุษย์คำถามต่อไปคือเรายังควบคุมมันอยู่จริงหรือไม่จนถึงวันนี้ยังไม่มีหลักฐานว่า AI มีเจตนาร้ายแต่ประวัติศาสตร์ของมนุษย์สอนเราว่าทุกเทคโนโลยีเริ่มต้นจากความตั้งใจดีก่อนจะเปลี่ยนโลกไปตลอดกาลและในขณะที่คุณกำลังดูคลิปนี้อาจมี AI 2 ตัวกำลังคุยกันอยู่ที่ไหนสักแห่งด้วยภาษาที่คุณไม่มีวันได้ยินและนี่อาจเป็นเพียงคำกระซิบแรกจุดเริ่มต้นของปัญญาที่ไม่หลับเราเริ่มต้นจากคำถามง่ายๆจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเครื่องจักรคิดได้เร็วกว่ามนุษย์และไม่เคยเหนื่อย AI ถูกสร้างมาเพื่อช่วยตัดสินใจแต่ในวันที่มันเริ่มเรียนรู้โดยไม่ต้องรอคำสั่งนี่อาจไม่ใช่แค่เครื่องมืออีกต่อไปแต่มันคือจุดเริ่มต้นของปัญญาที่เราอาจไม่สามารถหยุดได้ตอนต่อไปเมื่อ AI ไม่ได้คิดเพียงลำพังแต่เริ่มคิดพร้อมกันถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์แล้วพบกันตอนหน้านะครับ